ครับวันนี้ช่องน้ำเฟื่องชาแนลสีผ้ามากินก็อย่างก๋วยเตี๋ยวทะเลของเกาหลีครับนี่วัตถุดิบเกิดจากนี้วัตถุดิบเกิดจากนี้ปูมีหอยแมลงภู่กุ้งหอยเชลล์นี่ก็เป็นหอยอย่างหอยลายครับหอยลายมันเนี่ยน่าดูเนี่ยเลยคิ้วก็มีครับมีปูน้ำเงี้ยครับวันนี้กินบ่อยๆนี่ครับพี่น้องว้าเดี๋ยววันนี้ไอ้นกสิมากินให้เบิ้งโทรไลน์อย่างทางพี่น้องทำร้ายแจกครับก่อนแซ่บหอยแมงปูนี่ตัวใหญ่ยกถ้วยสดเลยเดี๋ยวบนนี่ครับไอ้ก๋วยเตี๋ยวทะเลรวมมิตรจะมีหลายๆอย่างแต่บ่เห็นผมเลยต้องใช้บ่ได้มีบ่มีแต่ประเภทหอยนี่มาได้พี่น้องโอ้ยอย่างนี้ดูพอแล้วครับนี่หอยเชลล์ตัวใหญ่เลยครับได้ความสดร่วมอย่างขางทะเลครับได้ความสดขางทะเลเนี่ยทะเลอยู่ติดๆนี่ครับทะเลนั่งหาริมทะเลเลยร้านนี้อยู่ขางทะเลทะเลวันนี้วันหยุดครับทะเลออกมาหากินก๋วยเตี๋ยวเหล็กผมกินเบิดบ่ได้ ตัวใหญ่โว้ยตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงนะครับเด้อบ่ายโมงเดี๋ยวขอตัวกินก๋วยเตี๋ยวทะเลกันนะครับเด้อเดี๋ยวมันสิบ่เบิด เดี๋ยวเบิดบ่เบิดยังไงเดี๋ยวถ่ายคลิปอีกนะครับเด้อจากน้ำเฟื่องชาแนลครับผม